ทแรกที่เข้ามาถึงนะฮะในสวนป่าดงดิบนะครับเป็นการโชว์ความสามารถของสัตว์นะฮะพวกเราก็กำลังให้ความสนใจกันอยู่เลยนะไปนะครับเราก็จะไปที่เข้าแถวนะฮะเพื่อที่จะไปนั่งรถรางกันต่อนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเวลาเพราะว่า9 โมงนะฮะนกยูงจะบินลงมาจากเขานะครับ